และนี่คือการรีวิวที่จริงใจกับ Air Carrier ปี 2025 จะมีตรงไหนที่น่าสนใจตรงไหนเป็นจุดเด่นตรงไหนต้องพิจารณาดีไม่ดียังไงคลิปนี้มีคำตอบให้ครับสวัสดีครับทุกคนอยู่ผมยุทธจากช่อง Air Service กันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาทำรีวิวที่จริงใจสุดๆกับ Air Carrier ปี 2025 ให้ทุกคนฟังกันบ้างดีกว่าผมทำคลิปแบบนี้ทำไมจริงๆมีคนถามผมมากมายเลยนะครับว่า Air ยี่ห้อ Carrier หรือแม้กระทั่งยี่ห้ออื่นๆน่ะมันดีหรือเปล่ามันดีตรงไหนมันไม่ดียังไงบ้างอยากจะให้อธิบายซึ่งแบบ100 คนถามผมก็ต้องแบบตอบ100 คนใช่ป่ะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าทำเป็นคลิปเลยดีกว่าทีเดียวทุกคน100 คนจะได้ดูทีเดียวแล้วผมก็ทำคลิปแค่ครั้งเดียวถูกไหมครับก็เลยตั้งใจจะทำรีวิวแบบที่จริงใจที่สุดให้ทุกคนได้รู้เลยว่า Air Carrier ปี 2025 ตอนนี้มันมีจุดเด่นตรงไหนบ้างมันน่าสนใจยังไงมีตรงไหนที่เป็นจุดที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมหรือจุดไหนที่ห้ามมองข้ามหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกให้แบบละเอียดเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกๆคนต่อไปนะครับกดติดตามไว้เวลาผมทำคลิปอะไรดีๆใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่า Air Carrier ปี 2025 มีจุดเด่นตรงไหนบ้างแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่ามันมีจุดเด่นตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามารู้กันก่อนดีกว่าครับว่าตอนนี้ Carrier ปี 2025 นี้เนี่ยมีรุ่นไหนจำหน่ายอยู่บ้างนะครับเริ่มต้นจากรุ่นแรกเลยครับ Copper 7 นะครับหรือ Copper 7 นะครับอันนี้จะเป็น Air แบบ Fixed Speed นะแล้วต่อมาก็จะเป็น Copper 8 Copper 8ก็คือรุ่น Fixed Speed เหมือนกันแต่รุ่น Copper 8 รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยจะค่อนข้างหายากแล้วนะครับแต่ตัว Copper 7 เนี่ยยังขายดีอยู่นะแล้วต่อมาก็จะเป็นรุ่น Copper 10 หรือตัว Inverter ตัวเริ่มต้นนะครับรุ่นนี้จะเป็น Inverter แต่ว่าไม่มี Wi-Fi แล้วต่อมาก็เป็น Copper 11ตัว Copper 11 นี้ก็จะเป็นตัว Inverter ตัวเริ่มต้นเหมือนกันไม่มีดาวนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะแตกต่างจากตัว Copper 10 ตรงที่ Copper 11 จะมี Wi-Fi เพิ่มเข้ามาให้นะครับนอกนั้นจะเหมือนกันหมดนะแล้วสุดท้ายก็คือรุ่นCarrier X Inverter Plus นั่นเองนะครับรุ่นนี้คือรุ่นเรือธงรุ่นท็อปสุดของทาง Carrier มี5สีนะครับแล้วก็ประหยัดไฟสูงสุด5 ดาวนี่นะครับจะมีทั้งหมดประมาณนี้จริงๆก็จะมีรุ่นตัว Color Smart อยู่บ้างนะครับผมเคยเดินตามห้างแล้วก็เคยเจออยู่เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าจะเห็นน้อยแล้วเอาเป็นว่ารุ่นที่ผมขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นรุ่นหลักๆที่ยังจำหน่ายอยู่และหาซื้อได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ยังมีคนนิยมค่อนข้างมากอยู่แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นของ Carrier ปี 2025 นี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่จุดเด่นที่สุดของทาง Carrier เลยดีกว่าว่าอะไรคือจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่าอันนี้แหละคือจุดเด่นของเขาจุดขายของเขานั่นเองนะครับผมนะครับพยายามคิดอยู่นะครับเพราะว่า Air Carrier เนี่ยมีจุดเด่นแบบหลักๆผมว่ามันหลายอย่างแต่อยากจะได้แค่อย่างเดียวที่แบบว่า Air Carrier เนี่ยถ้าจะซื้อ Carrier มีเหตุผลเดียวเท่านั้นนั่นคือเรื่องของราคาครับผมว่าราคาของ Air Carrier นั้นน่ะผมว่าจับต้องได้มันเข้าถึงง่ายมันเหมาะกับประเทศไทยเหมาะกับเศรษฐกิจตอนนี้เทียบกันแบบรุ่นเลยดีกว่านะครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นรุ่นแบบ Copper 10 Copper 11 อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณแบบหมื่นต้นเลยหมื่นแบบหมื่นนิดเท่านั้นเลยนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้แถมไอตัว Copper 11น่ะมี Wi-Fi ด้วยราคาอาจจะต่ำกว่าตัวที่เป็นของแบรนด์อื่นๆอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าถ้ามาดูรุ่น X Inverter Plus หรือตัวเรือธงของทาง Carrier เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาเขาดีมากๆเลยคือราคาของเขาเนี่ยตัวแบบเริ่มต้นนะอยู่ที่ประมาณแบบหมื่นปลายๆแต่คุณได้ประหยัดไฟแบบ5 ดาวซึ่งหลายๆแบรนด์ราคานี้ไม่ได้นะครับถ้าจะไปเทียบกับพวกแอร์จีนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอีกเรื่องนึงนะแต่ผมว่าราคาของ Carrier เนี่ย5 ดาวตัวเริ่มต้น 9,000 BTU อย่างนี้เนี่ยอยู่ที่หมื่นปลายๆนั้นเป็นราคาที่จับต้องได้แบบโอ้โหผมว่าซึ่งถ้าไปเทียบกับทางแบบแบรนด์ของทางญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าระดับ5 ดาวน่ะคือของทางแบรนด์ญี่ปุ่นราคาอาจจะสูงขึ้นไปกว่านี้อีกสักค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะแต่ว่า Carrier ราคาอยู่ที่หมื่นปลายๆผมบอกเลยว่าราคาของ Carrier ดีมากๆนี่คือเหตุผลหลักที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนเลือกใช้แล้วผมเองก็มีอยู่1 เครื่องที่บ้านด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันทั้งประหยัดไฟแล้วก็ราคาผมจับต้องได้นะครับก็เลยมีอยู่1 เครื่องที่บ้านด้วยกันนะ
และนอกจากราคาล่ะมีอะไรบ้างมาดูที่ระบบการใช้งานมากดีกว่านะครับผมว่าจุดเด่นๆเรื่องระบบการใช้งานนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันใช่เลยคือ Wi-Fi สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้สั่งงานจากที่ใดในโลกก็ได้ขอแค่มี Wi-Fi นะครับก็สามารถสั่งได้เลยประมาณแบบว่าเวลาคุณอยู่นอกบ้านแล้วคุณอยากจะกลับมาถึงบ้านแล้วแอร์มันเย็นเลยเงี้ยคุณสามารถกดเปิดแอร์ตั้งแต่คุณอยู่นอกบ้านก็ได้เลยประมาณ15ที่คุณมาถึงบ้านพอคุณเข้าบ้านมาปุ๊บแอร์เย็นเลยนี่คือระบบ Wi-Fi ที่แคเรียจะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศนี้แล้วนะครับที่มีระบบ Wi-Fi เริ่มต้นเลยเพราะว่าเขามีมาได้ประมาณแบบ 2-3 ปีที่แล้วนะคือรุ่นนี้คือจุดที่เขาชูเลยนะครับผมชอบมากจริงๆแล้วก็เรื่องของรุ่น X Inverter Plus ละกันมี5สีนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งอีกฟีเจอร์หนึ่งที่มันแบบมีสีให้เลือกเยอะนะครับมีทั้งขาวดำส้มเขียวชมพูมีละ5สีให้เราเลือกนะคะเหมาะกับห้องแต่ละห้องซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสัก 2-3 ปีก่อนเนี่ยตอนที่แคเรียเขาเปิดมาใหม่ๆจะเป็นช่วงที่บ้านของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะนิยมไปทางลอฟเป็นเทรนด์ของแนวลอฟใช่ป่ะครับก็จะมีแบบแนวปูนเปื่อยเขาจะติดแอร์แบบสีดำอะไรอย่างเงี้ยตัว Air Carrier ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยช่วงนั้นคือต้องบอกเลยว่า Carrier เนี่ยสต็อกหมดตลอดเลยนะครับนี่คือจุดเด่นของ Carrier เลยแล้วระบบการใช้งานอื่นๆมีอะไรบ้างก็จะมีตัว X-Harnesser มีระบบฟอกอากาศในตัวก็มีสวิง4ทิศทางส่งลมไกลส่งลมได้ไกลอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันแล้วก็มีอะไรอีกระบบฟังก์ชันการใช้งานเท่าที่ผมจะนึกออกเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยคือผมไม่ได้คือไม่มีสปอนเซอร์ใดๆไม่ต้องอ่านสคริปต์ผมจะคิดตามจากที่เวลาลูกค้าถามผมนะครับมันจะมีอะไรอีกเรื่องราคาหลักๆแล้วก็มีระบบล้างทำความสะอาดตัวเองได้แต่ของ Carrier เนี่ยจะไม่ใช่เป็นการล้างอย่างนั้นนะครับจะเป็นการแบบว่าปล่อยลมหลังจากที่เราปิดเครื่องเพื่อที่จะระบายกลิ่นอับชื้นอะไรต่างๆเนี่ยให้ออกจากภายในเครื่องนะครับทำให้เวลาเปิดแอร์ใหม่เนี่ยจะไม่มีกลิ่นอับชื้นซึ่งอันนี้ผมก็รู้สึกว่าอันนี้ผมชอบมากเลยนี่ก็คือระบบการใช้งานหลักๆเบื้องต้นเท่าที่ผมนึกได้นะเอาจริงๆนะครับถ้าผมจะซื้อแอร์ปุ๊บแค่บอกว่าราคาไม่แพงพอถามหาฟังก์ชันอื่นมี5สีมีสั่งงานผ่านมือถือได้อันนี้3ปัจจัยหลักๆที่ทำให้คนไทยสมัยนี้หรือคนทั่วไปสมัยนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเลือกใช้อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นอกนั้นก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้มันมีเพิ่มเติมมีอันนึง PM 2.5 ฟิลเตอร์ก็มีด้วยเห็นไหมอันนี้ก็ต้องพูดไปเรื่อยๆถึงจะนึกออกมาได้เรื่อยๆนะครับแล้วใช้งานจริงเป็นอย่างไรบ้างรีวิวจริงๆจากที่ผมไปติดตั้งเองแล้วก็ฟังจากคอมเมนต์จากที่ผมติดตั้งจากลูกค้าจากฟีดแบ็กลูกค้าว่าเขาชอบยังไงเขาไม่ชอบตรงไหนบ้างละกันนะครับเอาเริ่มจากอย่างแรกเลยความเย็นก่อนเรื่องของความเย็นเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแอร์ทุกยี่ห้อถ้า BTU มันแมทช์หรือมันเหมาะกับขนาดของห้องเนี่ยมันให้ความเย็นทุกยี่ห้ออยู่แล้วทุกขนาดอยู่แล้วนะครับมันสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันต้องโหลดอย่างเช่นห้องขนาด16ตารางเมตรจริงๆแล้วเนี่ยติด 12,000 BTU มันเอาอยู่ถ้าห้องไม่ร้อนแต่ปัจจุบันอากาศมันร้อนมากบางที 12,000 BTU มันเอาไม่อยู่อาจจะต้องขึ้นไปถึง 15,000 BTU สำหรับ Air Carrier นั้น 12,000 BTU กับห้อง16ตารางเมตรถ้ามีอากาศร้อนมาหน่อยผมว่ายังเอาอยู่ห้องของผมติดในขนาดห้องประมาณ 16.5 17ตารางเมตรผมเอาตัว 12,000 BTU มาติดมันเย็นอาจจะไม่ได้โดนแดดจากชั้น2โดยตรงแต่โดนแดดจากชั้น1จากตอนกลางวันที่เวลาแดดมันเข้ามาโดนที่กำแพงมันร้อนอยู่แต่ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่นั่นแปลว่าถ้าขนาดมันแมทช์หรือมันเหมาะกับห้องแล้วเนี่ยความเย็นของ Air Carrier ผมว่าโอเคเลยแล้วต่อมาเรื่องของความประหยัดไฟล่ะมันประหยัดไฟหรือเปล่าเท่าที่ผมบอกไปตั้งแต่เรื่องของราคาแล้วเรื่องของความประหยัดไฟนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าความประหยัดไฟบางทีมันประหยัดกันแทบทุกแบรนด์แล้วเดี๋ยวนี้ทุกแบรนด์ผมว่าทำความประหยัดไฟตัวท็อปตัว5ดาวเนี่ยมันใกล้เคียงกันหมดอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมาอิงกับตัวราคาด้วยไงว่าคุณประหยัดไฟมากแต่ราคาคุณแบบจับต้องได้เนี่ยนี่คือพอ2อันนี้มันมารวมกันมันเลยรู้สึกว่าโอ้โหมันยิ่งประหยัดไฟเข้าไปอีกนะเพราะว่าตอนที่เราซื้อก็ไม่ได้ซื้อแพงตอนที่ติดตั้งใช้งานเสร็จลดต่อ1เดือนเท่าที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้จากเมื่อก่อนผมเคยใช้สมมุติ 1,000 บาทมันลดไปประมาณแบบ600ต่อเดือนเหลืออยู่400เฉพาะเครื่องแอร์นะแปลว่า1เดือนของผมความประหยัดไฟจะลดไปประมาณอยู่600-700 บาทนั่นแปลว่าความประหยัดไฟนี่คือที่สุด
ที่สุดและยิ่งไปอิงกับราคาที่มันถูกผมยิ่งบอกเลยว่าอันนี้มันยิ่งที่สุดเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความประหยัดไฟก็น่าจะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งละกันนะและต่อมาน่าจะเป็นเรื่องของการรับประกันนี่ก็เป็นจุดเด่นอีกเพราะว่าเขารับประกันยาวนานมากรับประกันคอมเพรสเซอร์10 ปีรับประกันอะไรทุกชิ้นส่วน5 ปีใช้กันยาวๆนะครับนี่คือจุดเด่นหลักๆของ Air Carrier ปี 2025 นี้แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องพิจารณาอยู่เช่นกันเราฟังจุดเด่นกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคราวนี้มาดูที่จุดที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมไม่ใช่จุดด้อยไม่ใช่ข้อเสียฟังดีๆนะครับไม่ใช่ข้อเสียไม่ใช่จุดด้อยแต่อาจจะต้องพิจารณาหน่อยถ้าคุณจะเลือกใช้และถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่จุกจิกนู่นนี่นั่นคำถามเยอะแยะมากมายแล้วก็กลัวนู่นกลัวนี่จุดที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมมันจะมีดังนี้เลยครับอย่างแรกก็คือศูนย์บริการก่อนละกันนี่คือจุดที่ผมเจอมาเองกับตัวเลยก็คือเวลาลูกค้าโทรมาแล้วจะให้เราเป็นตัวแทนในการติดต่อทางศูนย์บริการให้เองผมก็โทรไปเองผมมีความรู้สึกว่าการติดต่อทางศูนย์บริการของทาง Carrier อาจจะต้องอีกสักนิดนึงนะครับผมว่ามันติดต่อยากไปหน่อยแล้วก็ความช้าค่อนข้างที่จะช้าเลยซึ่งอันนึงที่ผมพอจะเข้าใจได้นะครับเพราะว่า Carrier เนี่ยเขาเหมือนอยู่ๆก็เด่นแบบก้าวกระโดดมาเมื่อ3 ปีก่อนเลยตอนที่เขาออกตัว X Inverter Plus มาตอนแรกแล้วก็มีระบบ Wi-Fi เข้ามาตอนแรกที่ผมบอกว่าหมดสต็อกขายหมดพอคนใช้เยอะแล้วบริการหลังการขายเขายังพัฒนาตามไม่ทันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวเวลาเรารอหรือแม้กระทั่งเวลาเรารอสายในการโทรไป call center เนี่ยบางทียังรอแบบผมเคยรอนานสุด17 นาทีแต่ก็กดรอนะเร็วสุดของผมก็ 7-8 นาทีอันนี้ก็รู้สึกว่าถ้าสมมติเขาพัฒนาตรงนี้อีกสักนิดนึงผมว่า Carrier จะน่าสนใจมากขึ้นกว่านี้อีกแน่นอนแต่ทุกวันนี้ก็โคตรน่าสนใจแล้วก็คนให้ความสนใจแล้วก็สั่งซื้อเยอะมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อีกสักนิดนึงแล้วกันนะแล้วต่อมาก็เรื่องของความทนทานเรื่องของความทนทานผมว่าเป็นจุดที่ต้องพิจารณาหน่อยสำหรับบ้านใครที่อยากจะติดแต่กลัวปัญหาแบบว่ามันจะจุกจิกหรือเปล่านะวัสดุมันดีหรือเปล่ามันจะพังง่ายหรือเปล่าตัวพลาสติกมันกรอบหรือมันแตกหักง่ายหรือเปล่าผมบอกเลยว่า Carrier เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้จะดีขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับแต่ณปัจจุบันนี้รุ่นอย่างเช่นตัว Copper 7 Copper 8 Copper 10 Copper 11ตัวเนี้ยตัววัสดุเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่ามันสามารถทำได้กว่านี้อีกสักนิดนึงแล้วเนาะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าถ้ามันพัฒนาอีกสักนิดนึงให้มันมีความยืดหยุ่นอีกกว่านี้อีกสักหน่อยหรือดีไซน์ให้ตัวพลาสติกมันแบบโอเคกว่านี้หน่อยผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้แต่ว่ารุ่น X Inverter Plus ไม่ใช่แบบนั้นรุ่น X Inverter Plus พลาสติกวัสดุดีผมว่าดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เทียบว่าคุณไปใช้รุ่น Copper 10 Copper 11เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาแต่ถ้าสมมติจะไปใช้รุ่นตัวเรือโครงตัวท็อปเนี่ย X Inverter Plus เนี่ยผมว่าพลาสติกมันโอเคเท่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะใช้มา 3-4 ปีผมใช้ตั้งแต่ปี 21ตั้งแต่ยังไม่มี Wi-Fi จนถึงตอนนี้4 ปีเข้าไปแล้ววัสดุดีใช้งานปกติล้างแอร์ทุก6 เดือนไม่มีอะไรเสียหายผมว่าตัว X Inverter Plus เขาทำมาดีแล้วซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวต่อไปตัว Copper 10 Copper 11ที่เขาออกรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องใช้วัสดุที่มันเกรดใกล้ๆเคียงกันนี่แหละมาลงในตัวที่มันเป็นตัวล่างลงไปนะครับผมเชื่อไว้แบบนั้นนะแต่ตอนนี้ปี 2025 เรื่องของความทนทานก็พิจารณาเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่จุกจิกขี้กลัวมันพังง่ายนะครับและเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของความเงียบมันก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องของความทนทานผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะตัดประเด็นที่ไปทิ้งก่อนนะว่าเรื่องของความเงียบคอมเพรสเซอร์เงียบไหมไม่ได้เงียบเวอร์แต่ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญคือก็ดังกว่าแบรนด์ของทางญี่ปุ่นหน่อยนึงและการที่เขาราคาสูงกว่านี้อาจจะมีเสียงจากตัวใบพัดมันกระพงกระพือนิดหน่อยอยู่บ้างนะครับมันก็เลยเป็นจุดที่น่าจะต้องพิจารณานิดนึงแต่ถ้าเป็นรุ่น X Inverter Plus ที่ผมใช้มันอาจจะมีแค่เรื่องของเวลาทำงานเสียงมันดังจากการทำงานแต่ถ้าคุณไม่ได้สังเกตไม่ได้สนใจมันไม่ได้ดังถ้าคุณอยู่ในห้องนอนแล้วคุณติดมันไม่ได้ดังเข้ามาในห้องนอนถ้าสมมติคุณอยู่คอนโดแล้วคุณกลัวว่าเสียงจะดังเข้ามาในห้องหรือจะดังไปหนวกหูข้างห้องไม่ได้ดังแบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะครับแค่มันดังกว่าแบรนด์ของทางญี่ปุ่นอยู่นิดหน่อยสำหรับใครที่อยากได้เงียบจัดจุดนี้อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมสักนิดนึงแต่ถ้า
รู้สึกว่าโอ้โหเอาแค่แบบเนี้ยประมาณเนี้ยไม่จำเป็นต้องเงียบเวอร์ขนาดนั้นก็ได้ฉันไม่ได้อะไรขนาดนั้นขอแค่มันไม่ได้ดังเข้ามาในห้องไม่ได้หนวกหูข้างห้องข้างบ้านแค่นั้นฉันโอเคแล้วอันนี้แหละที่ผมบอกแล้วว่าอาจจะต้องพิจารณาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันครับในเรื่องของความเงียบต่อมาเรื่องของความเงียบกับความทนทานด้วยวัสดุของรุ่นตัว Copper 10 Copper 11 Copper 7 Copper 8เนี่ยวัสดุผมมีความรู้สึกว่ามันยังอ่อนๆไปนิดนึงเพราะฉะนั้นอันนี้มันเสี่ยงต่อการที่ถ้าสมมุติช่างเขามาดูแลหลังการขายหรือการมาล้างแอร์มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาถอดไม่เก่งเขาทำไม่ดีหรือมันมีการผิดพลาดตกแตกหักอ่ะมันแตกหักง่ายมันแตกหักง่ายมันทำให้เวลาที่มันแตกหักแล้วเนี่ยบางทีเราใส่กลับเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมมันก็อาจจะมีเสียงแกกๆๆๆบ้างอาจจะมีเสียงแบบทำให้เรารำคาญใจอยู่บ้างอาจจะต้องถึงขั้นแบบซื้ออะไหล่ตัวพลาสติกเข้ามาเปลี่ยนก็เนื่องมาจากความทนทานทำให้ความเงียบมันน้อยลงเพราะว่าวัสดุอาจจะอีกนิดนึงแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้ปี26ปี27 28เนี่ยแคเรียเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆแคเรียเป็นแบรนด์ที่น่าติดตามมากๆนะครับเพราะว่าเขาโตมาได้แบบว่าถูกทางจริงๆถามผมชอบนะผมชอบใช้แคเรียมากแล้วที่บ้านผมเนี่ยผมใช้ Inverter Plus แบบบ้าระห่ำมากวันหนึ่งเปิดแบบ10-12 ชั่วโมงเลยเพราะว่ามันประหยัดไฟแบบค่อนข้างมากนี่คือจุดที่ทำให้รู้สึกว่าแคเรียน่าสนใจแล้วก็ติด1 ใน 3แบรนด์ที่ยอดนิยมที่คนไทยชอบใช้มากที่สุดในปี2025นี้ด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air Carrier ปี2025นี้ทั้งจุดเด่นและก็จุดที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมผมพูดออกไปหมดแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดีแหละผมว่ามันดีมันใช้งานดีเลยผมชอบเลยแต่ว่าก็สำหรับใครที่อาจจะเป็นคนอีกประเภทหนึ่งก็จะมีจุดพิจารณาที่คุณจะต้องพิจารณาดูซิว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนประเภทนั้นจุดพิจารณานี้อาจจะต้องเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจแล้วก็ความต้องการแล้วก็นิสัยของแต่ละคนละกันนะครับและนี่ก็คือการรีวิวที่จริงใจที่สุดกับ Air Carrier ปี2025นี้สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากสอบถามเพิ่มเติมอยากจะสั่งซื้ออะไรแบบไหนนะครับไปดูที่อินเทอร์เน็ตข้อมูลทั่วไปหา ChatGPT หาอะไรก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าคุณขี้เกียจ Add Air Service นี้เข้ามาสอบถามได้แล้วก็สามารถสั่งซื้อ Air ผ่านทาง Add Air Serviceของเราก็ได้นะครับ Add Air Service ไทยตรงที่ผมขึ้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้แอร์แล้วก็อยากได้ความมั่นใจทางเราขายแล้วก็ให้ข้อมูลให้คำแนะนำแล้วก็รวมถึงมีทีมติดตั้งให้ด้วยนะครับและใครที่อยู่กรุงเทพและอยู่ใกล้เขตลาดพร้าวและอยากจะได้ช่างดีๆไว้ดูแลแอร์สำหรับใครที่กลัวว่าแบบช่างจะโกงช่างจะขโมยของช่างจะทำความสกปรกเวลาเดินเข้าไปบางทีมีความสกปรกมีนู่นนี่นั่นไม่ดูแลเฟอร์นิเจอร์ล้างแต่แอร์แต่สุดท้ายแอร์สะอาดแทนเฟอร์นิเจอร์สกปรกแทนร้านนี้ครับ SJ Air ดูแลเรื่องแอร์บ้านได้อย่างครบถ้วนและสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้จะไม่เกิดเลยถ้าคุณเรียกใช้บริการร้านนี้อยู่ลาดพร้าวและเขตแล้วแวกใกล้เคียงเรียกใช้ได้เลยที่เบอร์ 0877072257 หรือ Line @SJ Air เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ให้ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้หรือว่ากดไม่ทันไปกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวที่จริงใจ Air Carrier ปี2025อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อๆไปกดติดตามเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปจริงใจกับแอร์อะไรอีกทุกคลิปที่ผมทำรีวิวมาจากการคอมเมนต์ของลูกค้ามาจากการที่ผมไปติดตั้งเองทั้งนั้นไม่มีการยกเมฆขึ้นมาพูดไม่มีการสปอยไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ